วัสดีค่ะวิวจากชาแนลวิวค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกแล้วแปลว่าเรากำลังจะไปสักที่หนึ่งแต่ขอบอกว่าคราวนี้ไม่ใช่ต่างประเทศค่ะคราวนี้เป็นในประเทศนะคะเพราะว่าวิวได้ยินมาว่าที่เชียงรายนะคะกำลังจะมีการแสดงอันนึงที่แบบหาดูยากมากเลยนั่นก็คือการแสดงโขนกลางแปลงนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะวิวก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องบินไปที่จังหวัดเชียงรายไปดูโขนกลางแปลงกันดีกว่าค่ะว่าโขนกลางแปลงคือการแสดงอะไรแตกต่างยังไงจากการแสดงโขนปกติที่เราเคยดูกันนะคะก่อนที่เราจะไปถึงเชียงรายกันอย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางนะคะโอเคพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามวิวไปเที่ยวกันเลยค่ะบอกว่าจะไปเชียงรายไปดูโขนกลางแปลงนะคะทุกคนก็คงจะงงว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องมาเชียงรายด้วยจังหวัดอื่นในประเทศไทยเยอะแยะทำไมไม่ไปดูก็ต้องบอกว่าเพราะว่าตอนนี้ค่ะที่เชียงรายมีอีเวนต์หนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะก็คืออีเวนต์เทศกาลบอลลูนนานาชาติ 2019 หรือว่าสิงห์ปาร์คเชียงราย International Balloon Fiesta 2019 นั่นเองค่ะงานนี้นะคะก็จัดขึ้นในวันที่ 13-17 กุมภาพันธ์นะคะณสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนั่นเองทีนี้บอกว่าเขาจัดงานบอลลูนนานาชาติกันเขาก็ต้องมีการแข่งบอลลูนมีการเอาบอลลูนสีมาเทียบกันสิแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับโขนนะคะก็ต้องบอกว่าในงานเทศกาลบอลลูนนานาชาติเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแต่บอลลูนค่ะแต่ว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายอย่างที่วิวไปดูมาก็มีคอนเสิร์ตพี่ปาล์มมี่นูโวโพลีแคทพี่ฮิวโก้ก็มาโอเยอะแยะเต็มไปหมดไล่เรียงกันไม่หมดเลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีออกร้านขายอาหารอะไรต่างๆมากมายเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวเลยนะคะและพิเศษสุดๆเลยค่ะเพราะว่าในงานนี้เขาก็เล็งเห็นความสำคัญของเอกลักษณ์ไทยนะคะดังนั้นเขาก็เลยเอาการแสดงโขนเนี่ยมาแสดงในงานนี้ด้วยเพราะว่ามีชาวต่างชาติมาเต็มไปหมดเลยไงเท่านั้นยังไม่พอนะคะโขนที่เอามายังเป็นโขนกลางแปลงด้วยค่ะซึ่งปีนี้ก็จัดขึ้นมาเป็นปีที่2แล้วนะคะปีที่แล้วนี่ถือเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการเอาโขนกลางแปลงมาเล่นในงานเทศกาลบอลลูนนานาชาติเนี่ยนะคะเห็นในภาพแล้วใช่ไหมคะเรียกได้ว่มางานนี้งานเดียววิวคุ้มเลยนะคะได้ดูทั้งโขนได้ดูทั้งคอนเสิร์ตได้ทั้งกินของอร่อยแล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆเต็มไปหมดเลยที่หลายๆคนได้เห็นไปแล้วใน Instagram ของวิวกันนะคะแหมนอกเรื่องไปไกลโขนเขาเล่นกันแค่2วันขึ้นไปอยู่เชียงรายซะหลายวันเที่ยวจนเต็มอิ่มเลยนะคะดังนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปดูโขนกลางแปลงกันดีกว่าค่ะโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่วิวมาถึงเชียงรายได้ทั้งหมด2วันนะคะวิวก็แอบแวะไปทำนั่นทำนี่มาเยอะมากค่ะเที่ยวงานบอลลูนมา2วันแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแอบไปดูคอนเสิร์ตแอบไปขึ้นบอลลูนแล้วก็ที่สำคัญนะแอบไปดูซ้อมมาแล้วในที่สุดก็ถึงวันนี้แล้วค่ะวันที่จะมีการแสดงโขนกลางแปลงจริงๆนะคะซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะสิงห์ปาร์คนะคะที่จังหวัดเชียงรายแล้วเดี๋ยววิวจะพาทุกคนไปดูโขนกลางแปลงกันค่ะจะบอกว่าโขนกลางแปลงเนี่ยเหมาะกับการเล่นที่นี่มากๆเลยเพราะว่าเวลาเล่นโขนกลางแปลงคือแปลว่าต้องเล่นที่สนามกว้างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เน้นเป็นฉากที่แบบยกรบอะไรต่างๆแล้วก็หาชมยากมากๆเลยนะคะที่สำคัญคนที่จะมาเล่นให้เราดูในวันนี้เป็นกลุ่มศิลปินวังหน้าด้วยนะเมื่อคืนแอบไปดูมาแล้วเล็กน้อยบอกเลยว่ามันแน่ๆเดี๋ยวเราตามไปดูโขนกลางแปลงกันดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยววิวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นโขนกลางแปลงโขนกลางแปลงแตกต่างจากโขนธรรมดายังไงโขนกี่ประเภทนะคะไปชมโขนกลางแปลงกันเอาเลยนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาปักหลักอยู่ที่หน้าเวทีอยากจะไปดูโขนกลางแปลงแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าโขนมีกี่ประเภทนะคะแล้วโขนกลางแปลงแตกต่างจากโขนประเภทอื่นยังไงค่ะไปดูกันเลยโอเคนะคะเมื่อกี้อยู่ในงานอาจจะอธิบายไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนอะเพราะว่าเราต้องเกรงใจศิลปินนิดนึงเขากำลังแสดงอยู่จะไปพูดตลอดเวลาก็รบกวนคนที่ดูรอบข้างนะคะดังนั้นออกมาอธิบายข้างนอกดีกว่าเนอะเราทุกคนรู้กันดีนะคะว่าโขนเนี่ยเป็นการแสดงที่เป็นการแสดงสวมหน้ากากมีการรำท่าทางต่างๆประกอบกับเพลงประกอบกับอะไรใช่ไหมคะแต่ว่ารู้ไหมว่าจริงๆแล้วโขนมีหลายประเภทนะไม่ได้มีแค่ประเภทเดียวคือทุกคนนึกภาพโขนก็จะนึกภาพของการแสดงที่อยู่บนเวทีอะไรอย่างนี้ที่คุ้นเคยกันใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะคะโขนแบ่งเป็นถึง5ประเภทด้วยกันนะคะแบบแรกนะคะก็คือโขนโรงในนั่นเองซึ่งโขนโรงในนี้ปัจจุบันเราคุ้นเคยกันดีที่สุดนะคะเพราะว่ากรมศิลปากรเนี่ยชอบใช้โขนโรงในการแสดงโขนโรงในนี่คือการแสดงที่มีการเอาละครในมาผสมกับโขนนะคะคือนอกจากจะมีการรำโขนมีบทภาคเจรจาแบบโขนแล้วเนี่ยก็จะมีการจับระบำรำฟ้อนอะไรต่างๆแล้วก็มีปีพาด2วงช่วยกันบรรเลงนะคะเป็นสไตล์นี้ปัจจุบันเนี่ยถ้ากรมศิลป์ไปเล่นที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น
ในโรงนอกโรงที่ไหนก็ตามส่วนใหญ่จะมีความเป็นโขนโรงในผสมด้วยค่ะเพราะว่ามันก็สวยงามไงมันมีการจับระบำรำฟ้อนนะคะเมื่อมีโขนโรงในแล้วแน่นอนประเภทที่2นะคะก็ต้องเป็นโขนโรงนอกนั่นเองโขนโรงนอกเนี่ยก็แตกต่างจากโขนโรงในนิดนึงคือมันจะเป็นโรงที่ไม่ได้เป๊ะเหมือนโรงในไม่ได้แบบว่ามีฉากมีนู่นมีนี่เรียบร้อยแต่ว่ามันจะเป็นโรงปกติแล้วก็จะมีราวนะคะพาดอยู่ระหว่างโรงโขนนึกสภาพเป็นโรงโขนเนอะแล้วมีไม้ไผ่พาดตั้งแต่สุดปลายนึงไปอีกสุดปลายนึงดังนั้นปกติเวลาเราดูโขนเห็นเขาจะมีเป็นแบบเป็นที่นั่งเป็นอะไรที่เป็นแบบเหมือนอะไรเหมือนต่างเหมือนแบบบัลลังก์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะโขนโรงนอกจะไม่มีพวกนั้นค่ะแต่ว่าจะสมมุติใช้ราวที่พาดเนี่ยเป็นเหมือนพวกบัลลังก์พวกอะไรแทนซึ่งทำให้โขนประเภทนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่าโขนนั่งราวนั่นเองค่ะประเภทถัดไปนะคะเขาเรียกว่าโขนหน้าจอค่ะโขนหน้าจอนี่เป็นโขนที่พัฒนามาจากการเล่นหนังใหญ่นะคะคือหลายๆคนน่าจะรู้จักการเล่นหนังใหญ่กันดีก็คือการที่เขาขึงฉากขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็มีการเอาตัวหนังเอาอะไรต่างๆที่แกะสลักมาเนี่ยมาเล่นเป็นแบบเงาเป็นนู่นเป็นนี่มีคนเต้นอยู่ทีนี้พอเล่นจากเงาเฉยๆบางทีมันก็น่าเบื่อไงบางครั้งเขาก็เลยเอาการเล่นโขนเนี่ยมาผสมกับการเล่นหนังใหญ่คือเหมือนแบบว่าเชิดอยู่มีคนเดินออกมาจริงพรึบออกมาเลยเป็นตัวโขนนะคะแต่ว่าหลังจากเล่นไปเล่นมาปรากฏว่าบางทีเนี่ยการเล่นโขนมันก็สนุกกว่าการเล่นหนังใหญ่ไงก็เลยกลายเป็นว่าใช้ฉากหนังใหญ่นั่นแหละแล้วก็ใช้คนเล่นโขนเนี่ยเล่นแทนหมดเลยเอาตัวหนังใหญ่ออกไปหมดเลยค่ะนี่ก็เป็นการเล่นโขนอีกประเภทหนึ่งนะคะส่วนการเล่นโขนประเภทที่4นะคะเป็นการเล่นโขนที่พัฒนามามากที่สุดค่ะเขาเรียกว่าโขนฉากโขนฉากนี้เพิ่งจะเกิดในสมัยประมาณรัชกาลที่5นะคะเพราะว่ามีการเล่นละครดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นไงเป็นละครที่มีเวทีมีบทมีอะไรแล้วใช่ไหมแล้วก็มีการร้องรำทำเพลงซึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เอาโขนมาลองเล่นแบบนี้ดูก็เลยทำให้เกิดโขนประเภทโขนฉากขึ้นค่ะแต่ว่าการเล่นโขนฉากเนี่ยจะแตกต่างจากการเล่นโขนปกติทั่วไปนิดนึงคือมันจะต้องมีการจัดเป็นชุดการแสดงให้เหมือนแบบเป็นละครเวทีที่จบในตัวจะไม่แบบย้อนไปย้อนมาเหมือนในเรื่องรามเกียรติ์ปกติที่แต่งขึ้นมาเพื่อสำหรับการเล่นละครหรือการเล่นโขนในแบบรูปแบบดั้งเดิมนะคะอันนี้จะค่อนข้างเป็นละครเวทีสมัยใหม่เนาะดังนั้นเขาก็จะจัดเป็นชุดเป็นพิเศษเหมือนแต่งขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อเล่นโขนฉากค่ะและประเภทสุดท้ายซึ่งจริงๆแล้วเป็นประเภทที่เก่าแก่ที่สุดนะคะก็คือประเภทที่เรากำลังจะมาดูในวันนี้นี่แหละก็คือโขนกลางแปลงนั่นเองโขนกลางแปลงนี่เป็นลักษณะการเล่นโขนที่เล่นกันอยู่ในบริเวณลานกว้างๆอะไรอย่างนี้นะคะคือไม่ได้มีฉากไม่ได้มีอะไรเล่นกันอยู่แบบในพื้นที่เปิดเลยซึ่งเขาจะนิยมเล่นตอนที่เป็นการยกรบหรืออะไรที่เป็นแบบว่า2ฝั่งยกทัพออกมารบกันต่างๆเพราะว่าพื้นที่มันกว้างไงเหมาะที่สุดนะคะดังนั้นเรารู้กันแล้วนะว่าโขนกลางแปลงคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูโขนกลางแปลงกันค่ะเริ่มแล้วนะคะการแสดงโขนซึ่งจะบอกว่าก่อนที่จะแสดงโขนทุกครั้งเนี่ยมันก็จะต้องมีการเบิกโรงก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไปตั้งแต่ตอนเบิกโรงไปจนถึงตัวการแสดงหลักแล้วก็การแสดงปิดท้ายกันเลยค่ะสำหรับการแสดงในวันนี้นะคะก็แบ่งออกเป็น3พาร์ทด้วยกันค่ะพาร์ทแรกก็คือการแสดงเบิกโรงนั่นเองซึ่งการแสดงเบิกโรงในวันนี้ก็เป็นตอนเทพสิงหาวตารนะคะซึ่งเป็นตอนที่แต่งขึ้นมาใหม่เพื่อการแสดงครั้งนี้โดยเฉพาะเลยค่ะส่วนการแสดงชุดที่2นะคะก็คือเนื้อเรื่องหลักนั่นเองเป็นตอนศึกอินทรชิตนะคะซึ่งเรื่องราวก็คือตอนที่อินทรชิตออกไปสู้รบกับพระลักษณ์นะคะซึ่งแน่นอนว่าสู้ธรรมดาก็สู้ไม่ได้เพราะพระลักษณ์เก่งมากนะคะพระลักษณ์นี่ไม่ได้อ่อนเลยนะแต่ว่าพอสู้ไม่ได้อินทรชิตก็เลยเอาอาวุธไม้ตายของตัวเองขึ้นมาใช้ค่ะก็คือศรนาคบาทนั่นเองศรนาคบาทนี่เป็นลูกศรที่แผลงออกไปแล้วเป็นพญานาคมาพ่นพิษต่างๆนะคะถ้าเห็นในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าพระลักษณ์เนี่ยโดนศรนาคบาทเข้าไปก็สลบไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพระรามก็มาช่วยได้ค่ะโดยการแผลงศรออกไปเรียกให้พญาครุฑเนี่ยมาถึงแล้วก็ไล่พญานาคจากไปค่ะเพราะว่าครุฑเนี่ยถือเป็นศัตรูตามธรรมชาติของนาคใช่ไหมคะครุฑกินนาคเป็นอาหารค่ะเหมือนที่เคยเล่าไว้แล้วเลยส่วนการแสดงชุดสุดท้ายนะคะเป็นสไตล์การรำถวายพระพรค่ะก็เป็นการรำถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่10ของเรานี่เองค่ะจริงๆการแสดงโขนเนี่ยถือเป็นการแสดงชั้นยอดเลยนะคะเพราะว่าในการแสดงโขนแต่ละครั้งเราจะเห็นศิลปะด้านต่างๆที่ต้องใช้ความสุดยอดมากๆมาผสมรวมกันเพื่อแสดงให้เห็นเป็นการแสดงโขนครั้งหนึ่งนะคะเริ่มตั้งแต่ด้านเสื้อผ้าก็ต้องมีการปักการเย็บอะไรต่างๆวงดนตรีก็จะต้องเป็นวงดนตรีปี่พาทซึ่งเพลงแต่ละเพลงก็จะสะท้อนถึงเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องนะคะส่วนตัวคนรำเองค่ะการแสดงท่าทางต่างๆของคนรำเนี่ยแม้ว่าคนที่รำโขนจะไม่ได้ออกเสียงพูดหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าท่าทางแต่ละท่าทางก็จะมีความหมายในตัวค่ะเช่นบางท่าก็จะแสดงให้เห็นว่าโกรธบางท่าจะแสดงให้เห็นว่าอายถ้าคนที่มีความรู้เนี่ยนะคะ
แค่ดูท่าทางของตัวละครก็จะพอรู้แล้วค่ะว่าตอนนี้ตัวละครกำลังจะพูดอะไรอยู่โดยที่ไม่ต้องมีบทพากย์เลยส่วนด้านวรรณกรรมนะคะก็เช่นกันก็จะสะท้อนให้เห็นความงามของวรรณกรรมผ่านบทพากย์โขนผ่านบทร้องต่างๆนะคะที่เล่นศัพท์เล่นอะไรงดงามไปหมดเลยค่ะที่สำคัญนะคะที่เราได้มาดูในวันนี้เนี่ยก็เป็นการแสดงโขนโดยกลุ่มศิลปินวังหน้านะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ศึกษาศิลปะแขนงโขนละครดุริยางค์แล้วก็คีตศิลป์ของไทยเนี่ยที่มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะซึ่งตั้งอยู่บริเวณที่เคยเป็นวังหน้าเดิมค่ะวังหน้านี่ก็เป็นที่ประทับของสมเด็จกรมพระราชวังบวรในยุคต่างๆนะคะอย่างองค์นี้นะคะที่เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็คือเป็นวังของสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะกลุ่มคนที่มาแสดงก็ยังมีผู้ที่ทำงานหรือว่าเคยทำงานที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์หรือว่าสำนักการสังคีตกรมศิลปากรด้วยค่ะเรียกได้ว่ารวมผู้เชี่ยวชาญมาแสดงให้ดูจริงๆเลยนะคะเป็นศิลปะชั้นยอดจริงๆค่ะก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแสดงโขนเป็นไงบ้างคะทุกคนสนุกสนานไหมได้เห็นการแสดงโขนในมุมมองใหม่ๆนะคะอาจจะแตกต่างจากการแสดงบนเวทีปกตินะคะก็เป็นการแสดงโขนกลางแปลงเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเห็นจุดไหนที่วิวพูดพลาดไปเห็นสัญลักษณ์อะไรพิเศษของตัวละครไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะแล้วก็ใครที่เจอกันในงานนี้นะคะถ่ายรูปไปอย่าลืมแท็กมาให้วิวดูนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะยังไงก็เราพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย